เมื่อหมากลนะครับเจ้าบอดี้ลูกชายกำลังกลใหญ่เลยเบอร์ดี้จะกลอะไรกันนักกันหนามีความสุขมากเลยนะเบอร์ดี้เขานอนกลนทุกวันนะเนี่ยเสียงเสือนสลาวเลยนอนกลนพอๆกับมือคนเลยฮะเบอร์ดี้สุดหล่อบอกไว้เลยสิลูกอ๋อครับลิ้นเลยโอเคนะแค่นี้ก่อนนะกลนพอแล้วลูก